ครูพลาดเองลงโทษเพราะเข้าใจผิดทำให้อับอายขอชดใช้ด้วยวิธีนี้เด็กชายปล่อยโฮกลางห้องเรียนวิชาชีพครูเป็นภารกิจอันสูงส่งดังคำเปรียบที่ว่าเหมือนเรือจ้างนำทางนักเรียนรุ่นต่อรุ่นไปสู่ฝั่งแห่งความรู้ตำแหน่งอันสูงส่งนั้นไม่เพียงแต่เป็นการชมเชยแต่ยังเป็นข้อพิสูจน์ถึงความทุ่มเทความรับผิดชอบและพรสวรรค์อีกด้วยทัศนคติในการสอนของครูไม่เพียงแต่ส่งผลต่อคุณภาพการศึกษาเท่านั้นแต่ยังมีส่วนช่วยบำรุงเลี้ยงจิตวิญญาณร่างกายและจิตใจของนักเรียนด้วยในอดีตมีแนวคิดที่ว่าครูที่เข้มงวดจะสร้างนักเรียนที่ดีดังนั้นนักเรียนจะต้องปฏิบัติตามกฎของครูอย่างเคร่งครัดหากผิดพลาดอาจนำไปสู่การลงโทษที่รุนแรงได้แม้ว่าปัจจุบันแนวคิดดังกล่าวยังคงมีอยู่บ้างแต่ในขณะเดียวกันความเท่าเทียมกันระหว่างครูกับนักเรียนก็ได้รับการส่งเสริมมากขึ้นครูจึงต้องมีทักษะในการพูดคุยกับนักเรียนอย่างมากล่าสุดครูคนหนึ่งในมณฑลกวางตุ้งประเทศจีนทำผิดพลาดโดยลงโทษนักเรียนในชั้นเรียนเนื่องจากความเข้าใจผิดอย่างไรก็ตามการจัดการที่ชาญฉลาดของเธอได้รับคำชมอย่างไม่สิ้นสุดจากชุมชนออนไลน์ในเวลาต่อมาตามรายงานพบว่าในช่วงเวลาที่ทุกคนในชั้นเรียนตั้งใจทำข้อสอบกันอย่างจริงจังคุณครูสังเกตเห็นนักเรียนชายคณหนึ่งยังคงนั่งนิ่งดูไม่มีความตั้งใจจะสอบเลยจึงตัดสินใจเดินเข้าไปใกล้ๆเพื่อตรวจสอบแต่แม้ว่าเขาจะเห็นว่าเธอกำลังเดินเข้าไปหาเด็กชายก็ยังคงไม่ทำอะไรเลยทำให้ครูยิ่งรู้สึกไม่สบายใจอย่างมากจากนั้นเธอก็สั่งให้นักเรียนคนนั้นให้ยืนขึ้นต่อหน้าเพื่อนทั้งชั้นการกระทำนี้ไม่เพียงแต่เพื่อเตือนนักเรียนให้ทำแบบทดสอบอย่างรวดเร็วแต่ยังเพื่อเป็นยิ่งอย่างให้กับนักเรียนคนอื่นๆด้วยในเวลานั้นนักเรียนชายคนดังกล่าวยืนขึ้นอย่างเชื่อฟังแต่เมื่อครูเดินเข้าไปตรวจข้อสอบใกล้ๆก็ถึงกับสะดุ้งเพราะไม่ใช่ว่าเด็กคนนี้ปฏิเสธที่จะสอบแต่เป็นเพราะเขาทำข้อสอบทั้งหมดเสร็จสิ้นแล้วตอนนี้ครูรู้สึกเขินอายเล็กน้อยจึงบอกให้นักเรียนนั่งลงทันทีในขณะเดียวกันก็กล่าวตำหนิตัวอย่างอยู่ในใจเพียงเพราะการประเมินเชิงอัตวิสัยทำให้เธอเข้าใจผิดและลงโทษนักเรียนให้อับอายต่อหน้าเพื่อนคนอื่นๆดังนั้นในช่วงบ่ายของวันเดียวกันนั้นเองครูจึงตัดสินใจขอโทษนักเรียนชายคนเดิมต่อหน้าทั้งชั้นเด็กๆทั้งชั้นเรียนเช่นเดียวกันไม่มีใครคาดคิดว่าครูจะตอบสนองเช่นนี้เมื่อเธอลงโทษนักเรียนผิดคเพื่อแสดงความจริงใจครูได้บันทึกวิดีโอคำขอโทษของเธอเป็นพิเศษเธอยืนอยู่บนแท่นหน้าชั้นเรียนอย่างเคร่งขรึมเธอก้มหัวลงต่อหน้านักเรียนและถามอย่างอ่อนโยนว่าครูขอโทษที่เข้าใจผิดยกโทษให้ครูได้ไหมนักเรียนชายเห็นการกระทำของครูก็รู้สึกซาบซึ้งเขาตอบกลับมาทั้งน้ำตาว่าผมให้อภัยครับจากนั้นครูยังคงพูดเน้นย้ำกับนักเรียนทุกคนในห้องว่าในอนาคตหากครูชี้ให้เห็นถึงปัญหาใดที่พวกเธอรู้สึกไม่พอใจก็สามารถบอกครูได้ทันทีเพราะทั้งครูและนักเรียนต่างก็สามารถทำผิดพลาดได้ระหว่างเรามีความเท่าเทียมกันเป็นมิตรต่อกันเพื่อความสัมพันธ์ดีขึ้นคำพูดที่จริงใจเหล่านี้นอกจากจะโดนใจนักเรียนในชั้นเรียนวันนั้นอย่างลึกซึ้งยังทำให้ชาวเน็ตหลายคนชื่นชมการกระทำของคุณครูสำหรับวิธีจัดการสิ่งต่างๆที่สมเหตุสมผลนี้เพราะไม่มีใครสมบูรณ์แบบและครูก็เช่นกันเมื่อเกิดความเข้าใจผิดระหว่างนักเรียนสามารถพูดออกมาอย่างกล้าหาญเพื่อปกป้องสิทธิอันชอบของพวกเขาส่วนครูควรเป็นผู้รับฟังความคิดเห็นของนักเรียนและทำงานร่วมกันเพื่อหาแนวทางแก้ไขที่น่าพอใจที่สุดเมื่อครูยอมรับข้อผิดพลาดและขอโทษนักเรียนนี่ไม่เพียงแต่เป็นการกระทำที่สวยงามเท่านั้นแต่ยังเป็นบทเรียนอันทรงคุณค่าในด้านความจริงใจและความเคารพอีกด้วยสิ่งนี้ไม่เพียงช่วยปกป้องความภาคภูมิใจในตนเองของนักเรียนและกระตุ้นให้พวกเขาแสดงความคิดเห็นอย่างกล้าหาญแต่ยังสร้างสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่ก้าวหน้าและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครูและนักเรียนนอกจากนี้การเป็นตัวอย่างให้นักเรียนในการเผชิญกับข้อผิดพลาดก็เป็นส่วนสำคัญของกระบวนการศึกษาเช่นกันถือเป็นเกียรติสำหรับนักเรียนในเรื่องราวข้างต้นที่ได้พบกับครูที่มีทั้งความคิดและความสามารถและด้วยเหตุนี้ยังหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณครูแต่ละคนจะไม่เพียงแต่เป็นผู้ให้ความรู้เท่านั้นแต่ยังเป็นตัวอย่างที่สดใสให้นักเรียนปฏิบัติตามด้วย